GMMTV Protein School Tour 2025 เปลี่ยนทีมให้เป็นโปรตีนกับออฟ จุมพล อย่าเคยชินกับความเคยชิน สวัสดีน้องๆทุกคน สวัสดีคุณครูอาจารย์นะครับ อันนี้มออะไรกันบ้างอะอ๋อแปลว่ามีเข้ามาทุกระดับชั้นเลย ใครเคยที่จะคิดว่าเฮ้ยนิสัยตัวเองแบบนี้อยากเปลี่ยนแต่เปลี่ยนไม่ได้บ้าง เช่นเสาร์อาทิตย์ตื่นสายเป็นไหมกี่โมงบ้าง10 โมงมีไหมพี่ว่าหลักๆเลยอ่ะต้องเที่ยงมีไหมส่วนมากใครเที่ยงเลยเหรออยากเปลี่ยนไหมอยากเปลี่ยนให้ตัวเองตื่นเช้าขึ้นไหมไม่จริงหรอกนะฮะอ่ะมันก็มีความเคยชินต่างๆเช่นตื่นเช้ามาลอกการบ้านเพื่อนมีไหมยังเป็นอยู่ใช่ไหมเป็นเหมือนกันตอนเด็กๆเป็นเหมือนกันมีการแบบพูดไม่เพราะกับเพื่อนแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าลองดูว่านิสัยตัวเองอะไรที่ตัวเองแบบชินแต่ว่าอยากลองเปลี่ยนตัวเองอะไรเงี้ยวันนี้พี่จะมาลองพูดให้ฟังตอนเด็กๆพี่ก็เป็นคนที่แบบพูดจาไม่ค่อยชัดแล้วก็พูดไม่อ้าปากอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งได้มีโอกาสเข้าไปทำงานที่ GMMTV นะครับก็เริ่มจากการไปแคสพิธีกรก่อนแล้วก็รู้สึกว่าไอ้นี่อยากทำมากเลยอยากเป็นพิธีกรอยากเป็น MC มากเลยแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานวันแรกนะครับ6 มกราคม 2014แล้วพี่ก็ได้มีโอกาสทำงานเทปแรกครับก็คือพี่ต้นธนสิทธิ์หลังจากที่ทำรายการวันแรกจบปุ๊บเราก็รู้สึกว่ามั่นใจมากเราได้แบบคะแนน9 เต็ม 10แน่ๆแต่พอหลังจากที่ทำเสร็จก็มานั่งโฮมรูมกันโฮมรูมก็คือหลังจากที่เราทำรายการเสร็จเนี่ยเขาก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆว่าวันนี้เราทำเป็นยังไงบ้างพอไปนั่งโฮมรูมปุ๊บหน้าเจือนเลยเขาบอกว่าโอเคยูพูดในสิ่งที่ตัวเองพูดครบแต่ว่าพูดเร็วพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดแล้วก็พ่นออกไปให้เร็วที่สุดพอไปนั่งโฮมรูมก็โดนด่ากระจุยกระจายเลยแล้วก็โอเคเราจะทำให้ดีขึ้นเราอยากได้อาชีพ MC เป็นอาชีพหลักของเราเราก็เลยแบบเข้าไปหาพี่เอกครับผู้บริหารของ GMMTV ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ตัวเองแบบเก่งขึ้นทำยังไงให้พูดจาชัดมากขึ้นพูดงับคำมากขึ้นก็เลยไปขอเรียนเขาไม่ให้ผมไปเรียนเขาให้ฝึกในชีวิตประจำวันครับเพราะว่าถ้าเราไปเรียนอย่างเงี้ยเราใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงในการฝึกการเรียนเองแต่ว่าถ้าเราฝึกในชีวิตประจำวันนะครับเราพูดทั้งวันเนอะพูดทั้งวันไหมลูกพูดเนอะเป็นคนพูดเก่งเนอะโอเคหลังจากนั้นเราก็ฝึกในชีวิตประจำวันให้ดีขึ้นอยากทำให้ดีขึ้นใช่ไหมต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าเฮ้ยในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ายังไม่ดีก็ต้องทำให้ตัวเองดีขึ้นเสร็จปุ๊บอันดับ2ตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยเราอยากทำสิ่งไหนให้ดีขึ้น3เราต้องทำสิ่งนั้นซ้ำๆฝึกฝนซ้ำๆให้มันรู้สึกว่าตัวเองชินกับตรงนั้นนะครับพี่มีจุดหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่เปลี่ยนตัวเองได้คือการกินน้ำอุ่นเมื่อก่อนพี่ไม่กินน้ำอุ่นเลยเป็นปะที่แบบเวลาแบบเราเหนื่อยกลางวันอย่างเงี้ยชอบกินน้ำเย็นแต่ว่าพอมาได้ทำงานครับเราต้องใช้เสียงเนาะเราก็เลยต้องรักษาคอให้มันดีขึ้นแล้วใครที่เนี่ยร้องเพลงก็น่าจะรู้ว่าแบบบางทีเรากินน้ำเย็นเส้นเสียงมันจะตึงเราก็เลยแบบเฮ้ยทำยังไงดีวะให้เส้นเสียงเราไม่ตึงก็เลยต้องกินน้ำอุ่นทุกวันเครียดปะลูกเครียดปะไม่เครียดนะพี่กลัวมากเลยกลัวคนอื่นเขาเครียดมาพูดแบบให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่กว่าจะฝึกให้พูดชัดได้พี่พูดไม่ชัดมา23 ปีเราอายุเท่าไหร่กันตอนนี้อายุเท่าไหร่กัน14 15ประมาณนี้12 ถึง 17ใช่ไหมเพราะว่าเป็นม.1 ถึงม.6เนาะก็อยากให้ทุกคนแบบฝึกตัวเองเยอะๆครับอะไรที่ไม่ดีคิดว่าตัวเองแบบอยากเปลี่ยนได้ในตัวเองพี่ว่าเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย23 ปีพี่ยังเปลี่ยนได้14 ปี15 ปีอย่างเงี้ยสบายพี่ว่านะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณครับ